สวัสดีครับกลับมาพบกับล็อกบุ๊กนะครับหลังจากที่เราไปเมืองแคนการูโซกมาเนี่ยเราก็บินตรงมายังจุดหมายปลายทางของเราในทริปนี้ก็คือเมืองชื่อว่าอิลูลิเซตเนี่ยถ้าเรากางแผนที่ของกรีนแลนด์ออกมาเราก็จะเห็นว่าเมืองนี้ตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งตะวันตกของกรีนแลนด์เนาะโดยจุดเด่นของเมืองนี้เลยที่ทำให้ผมอยากมามันมีชื่อว่าอิลูลิเซตไอซ์ฟิอร์ดอิลูลิเซตไอซ์ฟิอร์ดเนี่ยมันก็เป็นภูเขาน้ำแข็งที่ถือว่าเป็นมรดกโลกของยูเนสโกซึ่งใหญ่มากๆนะครับโดยภูเขาน้ำแข็งเนี้ยมันจะออกมาจากทานน้ำแข็งที่ชื่อว่าเซอร์เมกกูจาเล็กค่อยๆไหลผ่านดิสโกเบย์ก่อนจะออกไปมหาสมุทรเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะสังเกตได้เราจะเห็นเลยว่าจะมีพวกก้อนน้ำแข็งลอยกระจัดกระจายเต็มอยู่ท้องทะเลเลยโดยเมืองอิลูลิเซตนะครับมีประชากรอยู่ประมาณแค่ 5,000 คนนั้นเป็นเมืองที่เล็กๆไม่ค่อยวุ่นวายมากหลังจากที่เราเก็บของที่โรงแรมกันเรียบร้อยแล้วเราก็ออกมาหาอะไรรองท้องกันหน่อยโดยในเมืองเนี่ยก็จะมีร้านอาหารอยู่ประมาณ 10-11 ร้านค้าได้หลักๆก็จะเป็นอาหารฝรั่งนะครับสิ่งที่เราแปลกใจในครั้งนี้เลยก็คือว่าเราเจออาหารไทยแล้วก็เลยมองว่าพนักงานต้องเป็นคนไทยแน่นอนเราก็เจอกับพี่คนไทยที่เป็นพนักงานของที่นี่เนาะพี่เขาก็แชร์ว่าที่นี่มีคนไทยอยู่ประมาณสัก50 คนที่มาทำงานนะไม่ว่าจะเป็นพนักงานต้อนรับโรงแรมหรือเนี่ยพนักงานร้านอาหารอะไรอย่างนี้ต่างๆนะครับจากเราอิ่มท้องกันแล้วเราก็ไปเดินเล่นในเมืองกันหน่อยโดยเราเดินไปที่ไซออนเชิร์ชเนี่ยถือว่าเก่าแก่ที่สุดของประเทศกรีนแลนด์ได้เลยเป็นโบสถ์ที่สร้างตั้งแต่ปี 1,700 กว่านะครับสิ่งที่เราชอบที่นี่เลยเนี่ยคือเพราะมันตั้งอยู่ริมทะเลเลยมองออกไปก็จะเห็นเนี่ยพวกแบบก้อนน้ำแข็งเล็กๆเนี่ยเต็มอยู่ท้องทะเลแล้วก็มันเงียบคนที่สำหรับคนชอบความชิลๆอะไรพวกเนี้ยนั่งได้เป็นชั่วโมงครับเราว่าที่นี่มันดีเราก็เดินต่อมายังอิลูลิเซตมิวเซียมซึ่งถ้าอยากเข้าใจว่าที่นี่มีที่มาที่ไปอย่างไรเราก็ต้องแวะเข้ามิวเซียมประจำเมืองก่อนโดยภายนอกเนี่ยมันก็จะดูเป็นบ้านไม้เล็กๆธรรมดาแต่จริงๆแล้วที่นี่มันถือว่าเป็นบ้านเกิดของนักสำรวจคนหนึ่งที่ชื่อว่าคานุต ราสมุสเซนเขาเป็นนักสำรวจคนโลกที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งของกรีนแลนด์แล้วก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญในการศึกษาวัฒนธรรมของชาวพื้นเมืองที่ชื่อว่าอินูอิตด้วยโดยที่นี่แล้วเราก็จะเห็นว่าการเป็นอยู่หรือการดำรงชีวิตของชาวอินูอิตสมัยก่อนจะเป็นยังไงวิถีชีวิตของเขาการล่าสัตว์ที่ล่าวาฬล่าแมวน้ำมาเป็นอาหารแล้วก็การใช้สุนัขลากเลื่อนก็เรื่องราวของชุมชนรอบอ่าวของดิสโกเบย์สิ่งที่เราชอบที่นี่เลยคือเขาอธิบายของทั้งประวัติของเมืองแล้วก็วัฒนธรรมของชาวอินูอิตดั้งเดิมแล้วก็การสำรวจอาร์กติกต่างๆอยู่ใกล้ๆกันเลยเนี่ยก็จะมีบ้านหลังเล็กๆเนี่ยที่ชื่อว่า Inuit Artist Workshop เขาจะรวบรวมช่างฝีมือของชาวกรีนแลนด์เนี่ยอยู่ที่นี่โดยการที่เขาจะเอาพวกวัสดุต่างๆมาแกะสลักเนาะส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นเนี่ย
เขาจะเอาโซลสโตนมาซึ่งเขาจะเอามาแกะเป็นแบบหมีขั้วโลกแมวน้ำชาวอินูอิตที่มันมีความน่ารักของมันอยู่แต่นอกจากนั้นเขาก็ยังมีเอาวัสดุที่เป็นเขากวางเรนเดียร์พวกฟันของแมวน้ำเขี้ยวสิงโตทะเลอะไรพวกนี้เอามาทำเป็นเครื่องประดับด้วยเหมือนกันแต่ตอนนี้เห็นว่าเขาเข้มงวดกับการที่เอาวัสดุพวกนี้มาทำเหมือนกันเดินเล่นในเมืองกันแล้วเราก็จะกลับไปพักกันที่โรงแรมนะครับสำหรับการเดินทางของที่เนี่ยมันจะมีอยู่2 อย่างก็คือไม่เดินเท้าเลยก็นั่งรถบัสสำหรับรถบัสที่นี่เขาจะมีรอบเวลาบอกเลยว่าจะมากี่โมงบ้างเป็นเวลาไหนบ้างก็แอบตรงอยู่นะจากที่เรารอเพราะว่าเมืองมันเล็กมากแล้วเขาก็ขับเป็นวงกลมรอบเมืองโดยที่เสียค่านั่งอยู่ประมาณ70 บาทต่อรอบตื่นเช้ามาวันที่2เราก็จะไปทัวร์ไอซ์ฟิอร์ดกันครับเป็น1ในเช็คลิสต์ที่เราอยากมาที่นี่เลยThe Ice Fjord เนี่ยเรานั่งเรือไปประมาณ10 นาทีก็ถึงแล้วมันจะอยู่ตรงอ่าวดิสโกเวย์ที่ผมบอกว่าจะเห็นการเคลื่อนตัวของน้ำแข็งออกมาจากเซอร์เมกกุจเล็กระหว่างทางก็จะเห็นน้ำแข็งเต็มไปหมดสำหรับใครที่ชอบธรรมชาติผมแนะนำว่าที่นี่ไม่ควรพลาดการที่เราได้ออกมาเห็นก้อนน้ำแข็งที่มันใหญ่ขนาดนี้มันทำให้เรารู้สึกเลยว่าตัวเราเองนะจริงๆเราตัวเล็กมากเลยได้มาเจอกับBlack Ice ที่เราไม่เคยเจอได้มาเห็นตัวก้อนน้ำแข็งต่างๆมันก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่เก็บอยู่ในความทรงจำแล้ววันที่3หลังจากที่เราตื่นนอนมาแล้วก็รีบเดินมาที่ท่าเรือเพื่อจะไปอิคิกราเซียทัวร์โดยอิคิกราเซียเนี่ยคนพื้นที่เขาจะเรียกกันว่าอิคิปเซอร์เมียโดยสิ่งที่พิเศษของที่นี่เนี่ยก็เป็นเช็คลิสต์เลยก็คือมันเป็น1ในไม่กี่แห่งที่เราสามารถเข้าไปดูทานน้ำแข็งที่เป็นต้นกำเนิดของภูเขาน้ำแข็งได้แบบใกล้มากๆการเดินทางจากเมืองลุยแซดเรานั่งเรือมาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ
โดยระหว่างทางเนี่ยเหมือนได้ดูสารคดี National Geographic เหมือนที่เราดูตอนเด็กๆผ่านทีวีโดยมันมีทั้งวิวภูเขาน้ำแข็งมหาดใหญ่มีวานที่อยู่เห็นไกลๆหรือมีวิวของอาร์กติกที่มันสวยมากๆแต่ไฮไลท์จริงๆเลยอ่ะมันไม่ใช่ระหว่างทางพอเรือของเราเนี่ยมาถึงหน้าอิคิกราเซียเนี่ยทุกคนบนเรือทุกคนเลยนะจึงเงียบลงเลยเพราะว่ามันเป็นเหมือนกำแพงน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่มันอยู่ตรงหน้าสิ่งที่น่าสนใจเลยคือมันคือน้ำแข็งที่กำลังแตกตัวแล้วก็ตกลงยังทะเลซึ่งมันเป็นน้ำแข็งที่มันอาจก่อตัวมาหลายร้อยหลายพันปีแล้วนะครับสำหรับวันที่4ถึงวันที่6เนี่ยเราก็เว้นไว้เลยสำหรับ Ilulissat Ice Fjord World Heritage Site ก่อนที่จะถึงจุดหมายที่เราจะเดินไปเนี่ยเราก็จะเห็นเขาเลี้ยงหมาลากเลื่อนไว้เยอะมากๆแล้วก็จะผูกไว้อย่างเงี้ยนั้นเราจะได้ยินเสียงหมาหอนหรือหมาเห่าตลอดเวลาสำหรับใครที่มากินแลนด์นะ Ilulissat Ice Fjord World Heritage Site มันเป็นสถานที่ที่คนจากทั่วโลกเดินทางมายังเมืองนี้เพราะว่าเขาได้รับเป็นหนึ่งในมรดกโลกของยูเนสโกตั้งแต่ปี 2004ตอนแรกผมก็คิดแค่ว่ามันก็เป็นแค่ทางเดินง่ายๆเนี่ยจริงๆแล้วเขาแบ่งทางเดินเป็น3ทางจะมีรูทสีเหลืองรูทสีแดงแล้วก็รูทสีน้ำเงินครับรูทสีเหลืองกับรูทสีแดงเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.3 ไม่เกิน3 โลแต่ถ้ารูทสีน้ำเงินเนี่ยก็คือจะเดินไกลที่สุดนะแล้วก็ระวังแพลนแล้วว่าเราจะเดินวันละรูทเพื่อไม่ให้มันไม่เหนื่อยแล้วมันไม่ล้าเกินไปวันแรกเราก็เลยลองทางที่ใกล้ที่สุดก่อนก็คือประมาณ 1.3 โลซึ่งเป็นรูทสีแดงโดยเราจะเดินตรงออกมาจากตัวของ Ilulissat Ice Fjord Center เนี่ยระหว่างทางก็จะมีพวกดอกหญ้าเล็กๆมันจะไม่ได้เป็นทางเดินแบบมีทางทำให้เรียบร้อยนะมันก็จะคือให้เดินบนหินบนเขาต่างๆนี่แหละตอนแรกผมก็คิดแค่ว่าก็คงเป็นทางเดินเรียบริมทะเลเห็นภูเขาน้ำแข็งเล็กๆแต่จริงๆแล้วที่เนี่ยมันเป็นเหมือนช่องแคบที่เป็นเหมือนทางด่วนของภูเขาน้ำแข็งคือน้ำแข็งทั้งหมดที่เราเห็นนะมันเดินทางมาจากทางน้ำแข็งเซอร์เมกคูจาเล็กนี่เลยซึ่งเป็นหนึ่งในทางน้ำแข็งที่เคลื่อนตัวเร็วที่สุดในโลกโดยทุกวันเนี่ยจะมีน้ำแข็งจำนวนมหาศาลแตกตัวออกมากลายเป็นภูเขาน้ำแข็งขนาดยักษ์แล้วก็ค่อยๆลอยผ่านออกไปยังมหาสมุทร Keep forgetting how to make it known before it's already gone. Full of post-its in the ceiling of things I'd like to follow through, but I hold on. A visionary sunlight shows an empty room. Long for what's to come. Keep forgetting how to make it known before it's already gone. Looking back as soon as how you know. Did the moment even make it past the room?
what's to come. Keep forgetting how to make it known before it's already gone. Looking back too soon is how you know. Did the moment even make it past the room? สำหรับวันสุดท้ายเราก็เลือกเดินรูทที่ไกลที่สุดก็คือรูทสีน้ำเงินเดินอยู่ราวๆประมาณ7 กิโลได้รูทนี้ถือว่ายากนะเพราะว่ามันต้องเดินขึ้นเขาลงเขาตลอดแล้วก็ทางก็จะไม่ค่อยเรียบแต่ว่ามันก็จะมีสิ่งเล็กๆให้ดูตลอดทางอย่างเช่นเราก็จะเห็นน้ำตกเนี่ยค่อยๆไหลลงไปสู่มหาสมุทรจุดเดินแต่ละจุดเลยไม่ว่าจะสีเหลืองสีแดงหรือสีน้ำเงินเขาก็จะมีจุดสังเกตง่ายๆตามสีเนาะอย่างนี้ก็จะเป็นจุดสีน้ำเงินตลอดทางเพื่อให้เราเดินไม่หลงทิศหลงทางเพราะมันใหญ่จริงๆระหว่างทางเราก็นั่งพักบ้างนั่งชมวิวบ้างก็ใช้เวลาเดินนานนิดนึงจนสุดท้ายแล้วก็จะเดินกลับเข้าเมืองสำหรับการเดินเทรลครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการเดินเทรลที่วิวสวยที่สุดที่เราเคยไปเดินมาเลยและนี่แหละครับทริป Ilulissat Greenland